แล้วเธอมันก็จะกินอะไรสะบัดแล้วก็มดเต็มอ่างเต็มจาน ศิลปะฮะไม่ต้องเข้าใจฮะ เดี๋ยวกูจะฟาดไอ้คนศิลปะเนี่ยก่อนแล้วกูก็ตีแล้วกูจะตีอย่างศิลปะเหมือนกันเนี่ยตีอย่างศิลปะเหมือนกันเนี่ย ไม่เอาฮะผมไม่ชอบงานศิลปะฮะ จะเอาไม้เคี่ยนอย่างกับศิลปะมาเหมือนกันนะอย่างกับลงสีน่ะ ลงสีฝัดๆนะฮะ นี่เนยมึงเบาไอ้งานบ้านงานอะไรแม่มั่งเหอะ ผมชอบหางานฮะ เดี๋ยวกูจะฆ่า มี มึง งานก็มีเงินนะเขาว่างั้นฮะ ฆ่าให้ตาย ผมก็เลยชอบหางานให้แม่ฮะ